สุโขบุญยสัตอุจโยความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ชื่อว่าบุญด้วยเหตุก็คือคุณงามความดีด้วยกายใจด้วยวจีเป็นความดีจริงแน่ใสบุญที่เป็นผลคือความสุขร่มเย็นกายใจคือผลลัพธ์ที่เราเพิ่งได้จากการทำคุณงามความดีแต่ยอดแห่งบุญคือการมุ่งหมายชำระใจสะอาดสงบสว่างผ่องใสพาให้เบิกบานชีวิตขจัดกิเลสตัณหาราคะห่างไกลหรือดีเป็นยอดของคุณความดีเป็นสีสิริยอดแห่งบุญกรรมใครทำความดีเพื่อความดีมีจิตกุศลสมเป็นยอดคนเป็นยอดมนุษย์สุดเลิศล้ำจิตใจสะอาดสงบสว่างด้วยคุณธรรมดับเหตุแห่งบาปกรรมดับทุกกิเลสตัณหาชื่อว่าบุญติดตามเกื้อหนุนชีวิตรื่นรมกายใจร่มเย็นสุขสมสะอาดสงบสว่างชีวาทำบุญด้วยทานรักษาศีลภาวนาคือบุญที่มีปัญญาศรัทธาเต็มเปี่ยมกุศลผลบุญทำความดีเพื่อความดีมีจิตกุศลสมเป็นยอดคนเป็นยอดมนุษย์สุดเลิศล้ำจิตใจสะอาดสงบสว่างด้วยคุณธรรมดับเหตุแห่งบาปกรรมดับทุกกิเลสตัณหาชื่อว่าบุญติดตามเกื้อหนุนชีวิตรื่นรมกายใจร่มเย็นสุขสมสะอาดสงบสว่างชีวาทำบุญด้วยทานรักษาศีลภาวนาคือบุญที่มีปัญญาศรัทธาเต็มเปี่ยมกุศลผลบุญ